สวัสดีค่ะวันนี้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศที่ร้อนโดยทั่วไปและมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในตอนกลางวันด้วยนะคะโดยเฉพาะในบริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกยังคงมีอากาศร้อนจัดในหลายๆพื้นที่เลยนะคะซึ่งสาเหตุที่ทำให้สภาพอากาศร้อนจัดในช่วงนี้นะคะก็ยังคงมีสาเหตุหลักมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อนที่ยังคงปกคลุมอยู่ในบริเวณประเทศไทยตอนบนแต่ว่าสำหรับในบริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกในช่วงนี้นะคะก็จะมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงขึ้นได้ด้วยสาเหตุเนื่องจากว่าในระยะนี้นะคะมีแนวพัดสอบเข้าหากันของลมใต้และก็ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมอย่างบริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกก็ขอให้ประชาชนนั้นระมัดระวังอันตรายจากพายุลมแรงที่จะเกิดขึ้นนะคะโดยควรอยู่ให้ห่างจากต้นไม้ใหญ่แผ่นป้ายโฆษณาและสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงในระยะนี้กันไว้ด้วยส่วนบริเวณที่มีอากาศร้อนจัดนะคะก็ควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแดดจัดเป็นเวลานานด้วยค่ะมาตรวจสอบสภาพอากาศในแต่ละภาคระหว่างวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันค่ะที่บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรง 10% ของพื้นที่อุณหภูมิระหว่าง 21-43 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรง 10% ของพื้นที่อุณหภูมิระหว่าง 24-43 องศาเซลเซียสภาคกลางอากาศร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลวในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรง 10% ของพื้นที่อุณหภูมิระหว่าง 26-43 องศาเซลเซียสสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลอากาศร้อนและมีฟ้าหลวในตอนกลางวันอุณหภูมิระหว่าง 28-40 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีอากาศร้อนจัดที่บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราปราจีนบุรีและสระแก้วโดยจะมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรง 10% ของพื้นที่อุณหภูมิระหว่าง 25-42 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรภาคใต้อากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง 10% ของพื้นที่อุณหภูมิระหว่าง 23-40 องศาเซลเซียสอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรส่วนทางด้านฝั่งอันดามันทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรค่ะทิ้งท้ายเราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศรอบโลกกันนะคะช่วงเวลาเที่ยงถึง 2 ทุ่มคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทยเริ่มจากทวีปเอเชียปักกิ่งโซลโตเกียวและไทเปตามด้วยทวีปยุโรปลอนดอนเบอร์ลินปารีสและโรมปิดท้ายกันที่ทวีปอเมริกาลอสแองเจลิสชิคาโกนิวยอร์กและดัลลัสค่ะกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย PBS สวัสดีค่ะ